โอ้โหครับข้างนอกลมแรงมากเลยครับทั้งฝนทั้งลมนะครับแรงมาก แต่โรงเรียนของผมก็ยังทนได้อยู่นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับพายุลมแรงมากแล้วก็ฝนตกหนักมากเลยครับโอ้โหดูจากต้นไม้ด้านข้างก็ได้ครับสุดยอดว่าโรงเรียนของผมจะต้านทานแรงลมได้หรือเปล่านะครับตอกสมอยึดทุกเสานะครับแล้วก็นำลวดนะครับมัดตึงไว้นะครับตึงทุกเสาไว้นะครับเพื่อป้องกันลมพัดนะครับนี่สุดยอดจากต้นไม้ก็ได้ครับโอเคครับสำหรับความทนทานนะครับก็ยังรับไหวอยู่ครับต้านทานได้อยู่สำหรับแรงลมครับโอ้โหสุดยอดโรงเรียนโครงไม้ไผ่นะครับสร้างมาก็ปีก็กลัวแล้วครับนี่สภาพก็ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแค่พลาสติกใสมุงหลังคาเท่านั้นเองนะครับนี่ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับพลาสติกใสที่เปลี่ยนใหม่ก็ขนาด150 ไมครอนนะครับความหนาก็จะหนาขึ้นนะครับโอ้ลมแรงมากเลยโอเคครับผมก็จะหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็มารีวิวโรงเรียนนะครับหลังจากที่สมาชิกหลายท่านถามว่าอายุการใช้งานทนทานแค่ไหนนะครับสำหรับโครงไม้ไผ่นะครับนี่ของผมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพายุฝนตกหนักมากสวัสดีครับ